ร้านเนื้อย่างที่คนคิดว่าไปกินน่ะ แต่นี่ไปสปาร์กได้อะติดหอสละอี้อะครับผมติดตั้งแต่เด็กยูเคยเห็นเด็กเดอะเฟสเอากันบนดาดฟ้าเหรอเอาเอวของตัวเองแล้วให้คนมาให้ติ๊บติดกางเกงอะมันเริ่มยังไงอะคะเทรนด์นั้นอะHello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับโทนี่วันไลฟ์ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงมากสปาร์กเอวี่แวร์ไปสปาร์กได้ยังไงคะทุกโมเมนต์ร้านเนื้อย่างที่คนคิดว่าไปกินน่ะ แต่นี่ไปสปาร์กได้อะไปนั่งกินกับเพื่อนตอนนั้นยังไม่ทำเพลงแล้วก็ยังไม่เป็นเดอะเฟสด้วยตอนนั้นอ่ะก็มีสาวโตตรงข้ามไงมีสาวโตตรงข้ามก็นั่งกินไปปุ๊บเขาก็มองมาเราก็มองไปอ๋อเราก็ไม่ธรรมดาแหละสายตาเราก็ส่งไปเหมือนเซนส์มันรู้กันครับเซนส์มันรู้กันอารมณ์แบบเหมือนผมมองพี่อย่างเงี้ยแบบกินเนี่ยขี้หมูขี้หมูไปก็ดูมันไปกินเสร็จเราก็เดินออกนอกร้านไปเช็คบิลไปโต๊ะเรากินเสร็จก่อนเส้นผมมันบอกให้หยิบ Facebook ขึ้นมาเปิดผมก็กดดูตรงเพิ่มเพื่อนอ่ะเราก็เห็นแล้วแอดมาเรียบร้อยโอเคเขาแอดเราแล้วเราไม่ต้องทำไปถามมันเลยเหรอ Yes sir เอาเรื่องในร้านปิ้งย่างแล้วหลังจากนั้นได้ไปกินอะไรต่อไหมคะก็คุยกันนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้เจอกันแค่วันนั้นคือคนมันจะได้เนาะถ้าเกิดหน้าตาอย่างนี้กินหมูไปมองมาก็ใจสั่นนะอะเห็นว่ายูมีฉายาติดหมีตั้งแต่เด็กคือทำไมคะชาติดผ้าเน่าแต่ยูติดหมีเหรอไม่ใช่ก็คือติดผู้หญิงผมคิดว่ามันเป็นเราว่าจะเหรอติดหอสละอี้อะครับผมติดตั้งแต่เด็กอะเด็กคือยังไงอะเล่ามาสิติดได้ยังไงชอบเล่นกับผู้หญิงแหละมั้งผมก็เลยรู้สึกว่าก็คืออยู่แต่กับผู้หญิงอ่ะผมอยู่ห้องท้ายหน่อยผมเป็นคนเรียนไม่เก่งห้องท้ายคืออะไรคือนั่งข้างหลังห้องโนใครที่ได้คะแนนดีเขาก็จะอยู่ห้องต้นห้องหนึ่งผมอยู่ห้อง12ก็เพื่อนผู้ชายเรามันเล่นเราไม่ค่อยเก็ตฟิลเราก็เลยไปเล่นกับผู้หญิงแอบชอบเพื่อนด้วยแหละก็ไปเล่นกับกลุ่มเขาใช่เพื่อนผู้ชายก็จะล้อติดหมีเป็นตุ๊ดไล่แล้วแต่เราก็โอเคเรามีความสุขของเราคือไม่แคร์เลยผู้ชายบอกยังไงฉันอยู่กับหมีของฉันแล้วก็อยู่กับหมีมาตลอดใช่ยูเคยเห็นเด็กเดอะเฟสเอากันบนดาดฟ้าเหรอคืออะไรไม่ได้เหรอไม่ได้เป็นผมเองหยอกไม่ใช่คือตอนนั้นถ่ายแคมเปญอยู่ผมจำไม่ได้ว่าแคมเปญไหนแต่ว่าโลเคชั่นที่ไปถ่ายมันเป็นนอกเมืองแต่เราจะต้องสแตนบายอยู่บนตึกสูงแล้วมันจะมีตึกข้างๆที่ชั้นมันต่ำกว่าเราชั้นดาดฟ้าเขาอะสิ่งที่ทีมงาน The Face เห็นอะผู้ชายผู้หญิง2คนผู้หญิงผู้ชายก็คือขึ้นมาวิ่งเล่นมึงเล่าเสน่ห์6 ขวบว่าวิ่งเล่นอะพี่ที่เห็นวิ่งเล่นนะพี่คือยังเด็กอยู่อะก็คือภาพที่เห็นส่องปุ๊บโอเคไม่มีผู้ใหญ่ขึ้นมาผู้หญิงทำท่านี้ผู้ชายทำท่านี้แล้วก็เอาเสื้อขึ้นหนีบแข้งแล้วก็ดีเทลมากเอาสาธิตไหมพี่ทำท่าผู้หญิงเดี๋ยวผมทำท่าผู้ชายไม่เป็นไรรายการฉันจะโดนแบนเพราะเธอรู้ไหมทำได้ทุกอย่างพูดได้ทุกอย่างเลยยกเว้นทำท่าเคยทำมาแล้วท่านี่แหละทำให้รายการปิวเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยูไปเพอร์ฟอร์มแล้วมันมีวิธีการให้ติ๊บคือเอาเอวของตัวเองแล้วให้คนมาให้ติ๊บติดกางเกงอ่ะมันเริ่มยังไงอะคะเทรนด์นั้นอะผมอยากแกล้งเขามั้งผมก็เลยแบบว่าให้เขาสอนแบงค์มันก็สนุกทั้งคู่ตอนนั้นนะแล้วก็เลยเริ่มแบบรู้สึกว่าติ๊บก็อยากจะมาสอนติ๊บก็มาผมก็มันแล้วพอสอนติ๊บเขามีความแบบติ๊บอย่างนี้ไหมแล้วก็ไม่มีหลังๆเริ่มมีแปลว่ายูเคยโดน sexual harassment บนเวทีหรอเคยครับยังไงอะตอนนั้นเป็นงานสงกรานต์แต่ด้วยความสงกรานต์พี่เก็ตฟิลไหมน้ำแอลกอฮอล์ไฟแสงสีความบ้ามันเพิ่มขึ้นมากกว่าแบบวันปกติก็คือเขามาบีบแบบปิ๊บอย่างนี้เหรอเราก็รีบออกจากตรงนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้เทคติปจากแบบกางเกงอยู่แล้วหรอไม่ได้หยุดเลยก็ค่อยๆแบบ slow down ใช่ slow down หรือว่าคอยดูออเดียนก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงก็ดูประมาณนั้นด้วยก็คือเหมือนทุกวันนี้มันก็ยังจะมีบ้างนะแต่เราก็คอยสังเกตว่าแบบบางคนถ้ามาเลยแล้วเราก็รู้แล้วโอเคประมาณนี้เราก็ไม่ต้องไปยืนชิดเวทีแค่นั้นง่ายๆก็ถอยออกมาก้าวนึงใช่ทุกวันนี้ก็เล่นได้แต่หมายถึงไม่ได้ให้สอดแบงค์เหมือนเดิมแล้วก็คือไม่มีสอดแบงค์แล้วแต่ว่าจับแขนได้จับตัวได้ปกติคือเราเป็นคนแบบว่าสกินชิปได้ใช่Fun fact การถูกคุกคามทางเพศในผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
อายุเท่าไหร่ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกคุกคามทางเพศได้ทั้งนั้น แต่ผู้คนในสังคมบางกลุ่มอาจจะมองว่าการที่ผู้ชายถูกคุกคามนั้นเป็นเรื่องขำๆไม่ซีเรียสเท่ากรณีที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงซึ่งอาจจะเป็นเพราะมุมมองเกี่ยวกับบทบาททางเพศและการคาดหวังทางสังคมที่มองว่าผู้ชายสามารถปกป้องตัวเองได้ดีเป็นเพศที่มีอำนาจหรือความแข็งแกร่งมากกว่าเพศหญิงไม่ควรจะมาแสดงความอ่อนแอกับเรื่องแบบนี้อีกทั้งยังมีคนบางกลุ่มในสังคมมักมองว่าผู้ชายที่ถูกคุกคามนั้นโชคดีมากกว่าเพราะการโดนแบบนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายควรจะชอบตัวอย่างมีให้เห็นใกล้ตัวที่เราคิดอย่างในกลุ่มคนขับไรเดอร์ที่บางครั้งมีการแชร์เรื่องราวการถูกคุกคามจากลูกค้ามีเคสหนึ่งเคยเล่าว่าลูกค้าสาวฝากไรเดอร์หนุ่มซื้อถุงยางพร้อมแชทถามว่าเคยมีลูกค้าขออมไหมแต่แน่นอนว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงตลกขำๆอย่างที่มักเห็นกันสุดท้ายแล้วการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะเป็นกับเพศไหนก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและในฐานะเพื่อนมนุษย์ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ อยากรู้ว่าตอนช่วงที่แบบให้สอดกางเกงเนี่ยติ๊บไม่ได้สนั่นเลยเหรอ เอาเรื่องอยู่ครับ สูงสุดวันนั้นเท่าไหร่จะบอกนะว่า20 บาทรวมกัน ได้ เขาสอนเหรียญ ได้ประมาณนั้น เขาสอนเหรียญเขาสอนเหรียญ 5 บาท 10 บาทไหลลง ไม่รู้หายไปไหนละ โอเค ก็มีหมดหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น โอ้ แต่บางคนก็มีแบบกุหลาบอย่างเงี้ยเสียบเนี่ย ถ้าเจ็บกุหลาบไปหนาม ไม่มีหนามไม่มีหนามเราก็ดูอยู่โอ้มีหนามก็ฉ่ำเลยล่ะเลือดอย่านะครับใครเอากุหลาบโอ้แต่ไม่มีเสียบแล้วไม่มีเสียบแล้ว โอเคเห็นว่าเธอไม่เคยมีแฟน เคยมีไม่ใช่ไม่เคยมี หรอมีกี่คน เรียลแฟนก็คนหนึ่งตอนสมัยเรียนแล้วตั้งแต่แบบป๊อปปี้เลิฟ แล้วหลังจากป๊อปปี้เลิฟคือไม่มีแฟนเลยไงตอนที่เป็น adulthood อะ โน ทำไมอยากรู้ แล้วหา คิดว่า เงิน หรอแล้วหาเงินแล้วหาแฟนด้วยไม่ได้หรอหรือมันยังไง เราไม่เก่งพอที่จะ ไม่ได้สองอย่าง yes sir หรอแล้วพอมีคนคุยเราไม่มีโมเมนต์แบบเหงาเลยหรออยากจะมีซัมวันที่แบบเข้าใจกันแบบลึกซึ้งหรือมีอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหงาแต่ก็หากิจกรรมทำอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเล่นเกมไปนั่งชิลกับเพื่อน แล้ววันไหนตอนไหนเราถึงจะพร้อมอะตอนนี้เปิดใจไหม ปีหน้า 2025 ผมมีโกที่อยากขยับสเต็ปตัวเองขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นอยากยึดกับโกนี้ก่อน อยากจะโตขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากโฟกัสตรงนี้ก่อน ต้องให้สาวๆเข้าใจคือเราไม่ได้เป็นคนโกหกใครยังเป็นคนพูดตรงก็คืออ่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้ฉันมีโกอยู่ฉันอาจจะไม่ได้ให้เธอเต็มที่ฉันเลยไม่อยากจะไปแล้วให้เสียใจ มีแฟนอ่ะผมอยากดูแลแฟนของผมให้ดีที่สุดอ่ะ โอ้ なってしまえばきっと ยูมีสเปคไหมถ้าเกิดเป็นสเปคผู้หญิง เห็นบอกว่าเป็นคนที่คงเส้นคงวามากหุ่นดีต้องให้สะโพกต้องชาร์จเอวต้องชาร์จอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงคือมันคือยังไงทำไมอะ มันดีว้าว คือเป็นคนที่ชอบเอวคอดและสะโพกผายเหรอ ใครที่ดูแลตัวเองดูแลหุ่นนะ อืม ออกกำลังกายคือหุ่นมันจะบอกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือมันจะดูดีไปหมด คือเราเห็นเราจะแบบ ใช่ไปโดนตัวกับพี่สักรอบ2 รอบไป มึงไม่มีความเป็นคนดีเลยค่ะ ตอน The Face เห็นว่ายูต้องกินข้าวแบบประหยัดมากกินไข่หนึ่งลูกเดินทางอะไรต้องประหยัดมากคือเกิดอะไรขึ้นในช่วง The Face จนช่วงนี้ก็จนมาโด ทำ ย ไมคอนเซ็ปต์มันเหมือนเดิมวะทำไมไม่เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เลยวะ รักษาคอนเซปต์ไง อ๋อตั้งแต่คอนเซ็ปต์ คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าบ้านผมทำเกษตรกรเป็นชาวนา พ่อก็ปล่อยตั้งแต่จบม.3 อายุ 15 ผมก็ดูแลตัวเอง ใช่ก็คือก็ไปทำงานโรงงานทำงานร้านเหล้าทำต เธอ ลาด ทำงานโรงงานด้วยเหรอ ทำงานโรงงานด้วยครับ ทำงานอะไรคะเป็นไมเหมือนกับว่าต้องเก็บของแพ็คของ ก็โรงงานหมูยอก็คือมันทำหลายอย่างเผาที่ผมได้ทำนะก็คือทำหมูยอห่อใบตองขัดพื้นกวาดถู เฮ้ยเก่งนะ ถ้าเกิดเป็นเด็กเราแบบขยันอะไรอย่างเงี้ย ทำร้านเหล้า ร้านเหล้าเป็นอะไร เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็ก อะ เสิร์ฟก็เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ปีนึงช่วงนั้นก็นี่แหละก็เก็บเงินมาเรียน แล้วตอน The Face อะคือด้วยความที่มันต้องมาทุกอาทิตย์อะเนาะคือฉันก็เคยอยู่ในรายการมันเป็นอย่างนี้ทุกคนสมมติว่าเขาดู3 วันต่ออาทิตย์ระหว่างนั้นเราก็เตรียมตัวหรือทำอะไรก็แล้วแต่คือระหว่างนั้นนะยูทำงานด้วยไหมในช่วง The Face ทำเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ตอนติดรอบออดิชั่นก็ลางานเราก็นั่งรถทัวร์ไปอย่างเงี้ย อ๋อจริงเหรอ เออ นั่งมาทัวร์มาจากไหนอะ จากอุบลไปกรุงเทพ นึกว่าอยู่ทำงานอยู่ที่แถวกรุงเทพอยู่แล้วเด็ก โน เสิร์ฟ โนผม อยู่นั่งรถทัวร์จากอุบลมาสมัคร The Face เหรอ yes sir โอ้ย ผมเอาเงินที่ต้องจ่ายค่าหอมาซื้อตั๋ว ผมเสียงเลยเหรอ มั่นใจว่าเรามีของ เลยเหมือนกันเซม ก็นั่งรถมา แต่ว่าก็ต้มไข่ไปด้วย เพราะว่าเราพยายามประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดตอนนั้นก็ต้มไข่จากหอ4 ฟองข้าวกล่องนึงใส่ไปออดิชั่นไปกินอยู่กรุงเทพนั่งรถ3 ทุ่มถึงหมอชิดตี 4นอนด้านหน้าก่อนเพราะมันยังไม่เช้าเราไม่อยากเปิดโรงแรมเราพยายามประหยัดเงิน คือไปนอนหน้าบริษัทกันตนาเลย ใช่แต่วันแรกนอนหน้าเซเว่นเพราะว่า
บริษัทเขายังไม่เปิดไฟ คือนอนหน้าเซเว่นผมไม่ได้นอนพื้นนะ มันมีเก้าอี้ไม้หินอ่อนจะเปิดโรงแรมมันก็ไม่ได้ใช่ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีตังค์นะก็ไม่ได้อยู่ในจอยไม่ได้อยู่ในช้อยก็นอนหน้าเซเว่นเหตุผลเพราะว่าหนึ่งมีไฟเซเว่นเปิดไฟตลอดมีกล้องเผื่อเป็นอะไรแล้วก็เราต้องเซฟตัวเองด้วย มารอบแรกมากับพี่สาวพี่สาวพามาก่อนพอมารอบ2อย่างเงี้ยก็มานอนก็ไปนอนพอรู้เหลี่ยมแล้วรู้เหลี่ยมด้วยเว้ยบริษัทมีไม้หินอ่อนให้นอนตรงนี้นะเราก็ย้ายไปนอนหน้าไม้หินอ่อนไงไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำชายขวดน้ำนึงเปิดใช้น้ำแล้วก็ค่อยๆลาดตัวแล้วสบู่ใช้สบู่เขาสบู่ได้ถูกไหมวะจำไม่ได้วะแล้วก็ไปสมัครอย่างนี้คือแต่ว่าด้วยเขาที่หน้าหล่อนะคะก็ไปต่อนะคะจากทุกอย่างที่เราผ่านมาในชีวิตหรือก่อนที่เราต้องมาสู้เช่นมาเดอะเฟย์ต้องมานั่งอาบน้ำมานอนอยู่หน้าเซเว่นมานู่นอย่างเงี้ยมันสอนอะไรเราหรือมันช่วยเราตอนนี้ในการทำงานยังไงได้บ้างมันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันเมื่อก่อนเรายังผ่านมาได้เลยแล้วทำไมเรื่องแบบนี้เราจะผ่านไปไม่ได้มันไม่ได้หนักเกินถ้าวันนี้เราสู้ไม่ไหวเราก็แค่พักก่อนใจเย็นๆก่อนตั้งสติแล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยทำใหม่ค่อยๆเริ่มค่อยๆไปผมเคยมี mindset เมื่อก่อนพอบ้านเราไม่มีเนาะเราก็จะน้อยใจกับตัวเองเราก็จะอาจจะเป็นการโทษหรือเปรียบเทียบว่าก็เราไม่มีไงเราคงทำไม่ได้หรอกเราไม่มีเหมือนคนนั้นไงเราคงทำไม่ได้หรอกแต่จุดเปลี่ยนของผมคือผมมามองใหม่ว่าเราไม่มีแบบนั้นแล้วเราทำยังไงวะถึงจะมีงั้นเลิกน้อยใจผมเสียเวลากับการน้อยใจให้ตัวเองอะนานมากไม่รู้กี่ปีตอนนั้นผมผอมมากต้องเพิ่มน้ำหนักวะแล้วทำยังไงวะโอเควิธีนี้ทำอย่างนี้เราก็ Google รอดู Google เด็กอินเทอร์เน็ตของจริงนะคะคนนี้ผมโชคดีตรงนึงผมได้อยู่กับแวดล้อมที่ดีด้วยสำคัญมากเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่เราอยากจะเป็นผมอยากเพิ่มกล้ามผมก็ไปอยู่กับนักกล้ามคนเล่นฟิตเนสไปอยู่สังคมฟิตเนสเราก็ดูแล้วก็กรองเอาอะไรดีไม่ดีเราก็รับมาอัดแอปให้กับตัวเองอยากเรียนรู้ด้านไหนเราก็ไปอยู่อย่างนั้นก็เป็นแบบนั้นผมก็เลยเรียนรู้ทุกเรื่องผมก็ทำแบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ผมโชคดีผมมีทีมเพลงผมเนี่ยทีมหลังบ้านผมเขาเป็นคนเก่งมากนะผมเป็นคนเก่งมากสอนทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมก็จะคอยซึมซับกับผู้ใหญ่ตลอดเขาก็จะชี้ทางนั้นทางนี้ทำแบบนี้เขาก็จะเราก็นั่งฟังที่ผมชอบที่สุดคือไปนั่งในวงสนทนาของผู้ใหญ่เรานั่งเงียบๆนี่แหละแต่เรานั่งฟังประสบการณ์ชีวิตเขาแล้วมันคือเราได้อะไรมาบางอย่างเขาผิดพลาดตรงไหนเราก็เรียนรู้ตรงนั้นไปใช่นี่คือเคล็ดลับการใช้ชีวิตของผมเลยคือซึมซับผู้ใหญ่นั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันชอบมากจริงๆเชื่อบอกเลยนะไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนที่ทำทุกอย่างถูกต้องแต่แค่เราได้ฟังแม้แต่ความผิดพลาดของเขาอะเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผิดพลาดเหมือนเขาก็ได้ไงแล้วเป็นคนที่เปิดใจเชื่อสำคัญมากคือพอคนเรามันจะเรียนรู้อะถ้าเกิดมันมีกำแพงแล้วปิดกั้นมันจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่เนาะมันต้องคอยเปิดแบบรับโอเคฟังอะไรอย่างเงี้ยthat's so good ขอบคุณมากที่มารายการแล้วก็มาแชร์อะไรที่มันโฮซัมแบบนี้ขออยู่โชคดีไอชัวร์เลยว่าอยู่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า mindset อยู่มันไปใน direction ที่มันเติบโตคือช้าหรือเร็วฉันไม่รู้แต่ว่าอยู่ต้องประสบความสำเร็จเพราะว่า vision you're right mindset is right good luck นะคะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะโอเคอะอยากดูช่องทางการติดตามไปฟังเพลงไปอะไรได้ที่ไหนยังไงฝากเล่นไหมคะได้ครับก็ช่องลงเพลงนะครับช่อง YouTube ของผมก็คือ One Life One Life แล้วก็ช่อง TikTok One Life Anthony Blaine นะครับผม Instagram ก็เหมือนกันครับ One Life Anthony Blaine ครับผมนี่ก็ฝากติดตามน้องได้น้องน่ารักมากนะคะแล้วก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะใครที่ไลค์เอพิโซดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะใครเคยเจออะไรยากๆในชีวิตแล้วผ่านมาได้มาแชร์กันได้เป็น uplift กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามโทนี่ด้วยนะคะเจอกัน next time bye สวัสดีครับสวัสดีค่ะเล่สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะฉันมีอีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ
Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence Come on man บอกเลยนะถ้าเกิดเจอกันตอนฉันอายุ 20 ต้นๆนะได้หมุนสัก 2-3 รอบ ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ หลังแครกหลังแครกนะคะ โอ๊ยแต่ก่อนจะหมุนบิ๊กกี้เยอะกัน